สวัสดีค่ะโมโมไม่มีข้าวครัวค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดพริกแกงทะเลค่ะส่วนประกอบก็จะมีพริกแกงนะคะพริกแกงผัดเผ็ดค่ะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะเอาไว้โรยตอนสุกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะผัดกับกุ้งสดค่ะแล้วก็วันนี้เราจะใช้หนวดปลาหมึกนะคะกับคีบมันผัดก็เป็นผัดพริกแกงทะเลค่ะก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะไม่ต้องเยอะเพราะว่าพริกแกงจะเค็มค่ะเราไปทำกันเลยค่ะค่ะเราก็ตั้งกระทะนะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะค่ะแล้วก็ค่อยแค่ผัดพริกแกงนะคะให้หอมค่ะช่วงที่เราผัดพริกแกงเราก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะค่อยๆผัดให้พริกแกงหอมพริกแกงเริ่มหอมแล้วค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปลาหมึกลงไปก่อนนะคะกุ้งใส่ทีหลังค่ะเพราะว่ากุ้งสุกง่ายกว่าพริกแกงหอมมากเลยค่ะก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนปลาหมึกเกือบจะสุกอะค่ะแล้วค่อยใส่กุ้งค่ะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะคะเล็กไฟค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะผัดแกงจำเป็นต้องใส่น้ำตาลค่ะเพราะว่าพริกแกงเค็มใส่น้ำมันหอยค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทีนี้ก็รอทั้งกุ้งปลาหมึกสุกก็เสร็จค่ะกุ้งยังไม่สุกค่ะเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่
สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมค่ะอันนี้เสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราก็นำไปใส่จานค่ะไปเลยค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะเมนูผัดพริกแกงทะเลค่ะ เป็นเมนูที่ทำทานกันง่ายๆนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ